ปลายทศวรรษ 1970 อิสราเอลตัดสินใจสั่งซื้อ F-16 รุ่นแรกจากบริษัท General Dynamics และในปี 1980 มันก็ได้เข้าประจำการภายใต้ชื่อ Nets หรือเหยี่ยว ปี 1981 Nets สร้างชื่อทันทีใน Operation Opera บินระยะไกลระดับต่ำเข้าสู่อิรักโจมตีเตาปฏิกรณ์โอซิรัสอย่างแม่นยำและกลับฐานได้ครบทุกลำนี่คือภารกิจที่น่าจับตามอง1 ปีต่อมาในปี 1982 เลบานอนวอร์ท้องฟ้าเหนือหุบเขาเบคาไลน์เป็นสนามประลองเน็ตปะทะเครื่องบินซีเรียและทำสถิติชนะทางอากาศจำนวนมากร่วมสร้างความได้เปรียบทางอากาศให้อิสราเอลอย่างเด็ดขาดตลอดยุค 80 และ 90 มันยังคงถูกใช้ในภารกิจโจมตีและสกัดกั้นก่อนจะส่งต่อบทบาทให้ F-16 รุ่นใหม่กว่า F-16A Nest ไม่ใช่เครื่องบินขับไล่รุ่นแรกๆของตระกูล F-16 แต่มันคือเครื่องพิสูจน์สมรภูมิจริงที่จารึกชื่อไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การลบทางอากาศตะวันออกกลางเราไปอยู่ในเกมนะครับผมสำหรับ F-16A Nest Mod นั่นเองนะครับเพราะว่าที่นี้เราจะมาพูดคุยกันในตัวของ Premium นั่นเอง Premium Packs สำหรับของสายอิสราเอลนะเพราะอิสราเอลแรง8เนี่ยจะมีแค่ลำเดียวนะครับโอเคเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างอย่างแรกเราไปดูก่อนนะครับ Max Speed อยู่ที่ 2,156 นะครับลบอยู่ที่42ไต่สูงได้ 1,972 เมตรแม็ก Altitude อยู่ที่ 15,000 นะครับเทิร์นไทม์อยู่ที่ 19.5 วิบวกลบบวก 1.7 นะครับ Take Off ใช้ 850 เมตรนะครับผมMax Number Unit อยู่ที่ 2.2 Mach นี่ Landing Gear รองรับได้ 482 กิโลเมตรส่วน Speed Flap อยู่ที่ 463 กิโลเมตรนั่นเองนะครับตัวนี้จะมีการบวก Research อยู่ที่ 500 นะครับแล้วก็บวกเงินอยู่ที่ 630 นั่นเองคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้เล่นอิสราเอลนะฮะแต่นี่เป็นของเพื่อนนะครับแต่นั่นแหละผมก็ซื้อ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคเอ็กซเรย์กันเลยดีกว่านะครับอันนี้ไม่มีเรามาดูเริ่มต้นจากเรดาร์ก่อนเลยนะเรดาร์จะเป็นตัวเรดาร์ของอเมริกาเนาะ ANAPG-66 นะครับเป็นแบนด์ I เลนส์อยู่ที่60กิโลเมตรเซิร์ชโซนอยู่ที่60องศาคูณ14องศาล็อกดาวน์สามารถล็อกได้ all respect นะครับ look up IFF BVR แล้วก็ ACM เรามาดูที่ Pilot กันบ้างนะครับ Pilot จะมี Canon CCIP EE GS Rocket CCIP บอมก็เป็น CCIP และ CCRP เรดาร์มีพูดไปแล้วนะครับ RWR ก็เป็นตัว ANALR 69 Band C-J Range 70 กิโลเมตร Teeth Tight on Scope 47 Tech Teeth 12 Tagging Detection Lens Detect 22 Signal Strength IFF แล้วก็ SPI นะครับก็จะข้างลำตัวจะมีปืน Canon อยู่20 มม. นะครับรหัส M61A1 กระสุนอยู่ที่512 นัดนะครับไฟเรทอยู่ที่ 6,000 นัดต่อนาทีน้ำหนักอยู่ที่230นะครับถัดมาจะเป็นส่วนของน้ำมันนะจะมีอยู่ปีกก็จะมีตรงข้างหลังคนขับนะครับหลังคอกพิทแล้วก็ปีก2ฝั่งแล้วก็ตัวของโหนดของอันนี้ของเครื่องบินนะครับเครื่องยนต์เป็น Pratt & Whitney F100 PW200-220 Type เป็นเจ็ตนะแม็กทัชอยู่ที่ 6,490 กิโลฟอร์สถ้าเปิด Afterburner จะอยู่ที่ 9,000 กิโลฟอร์สน้ำหนัก 1,470 กิโลกรัมในส่วนของด้านอาวุธกันบ้างนะเราไปดูที่ Modify นะก็หลักๆแล้วมันจะมีปืน Canon 20 นะครับแล้วก็มี TIE Raider 9L M9L นะ Python 3 แล้วก็ GBU 31 JDAM ดูไลน์อัพของอาวุธกันบ้างนะก็หลักๆจะมีหลักๆของอาวุธเนี่ยจะมีด้วยกันประมาณอันนี้จะเป็นพรีเซนต์ของเขานะก็จะมีระเบิด500 ปอนด์2แบบนะทั้งแบบที่มีล่มกับไม่มีล่มแล้วก็มี 2,000 ปอนด์มี JDAM มีนาปาล์มแล้วก็มี AGM 65แล้วก็มี Mighty Mouse นะครับหลักๆแล้วจะมาพร้อมกับมิสไซล์2แบบนั่นก็คือ M9L แล้วก็ Python 3 ที่เป็นของอิสราเอลนั่นเองโดยหลักๆแล้วจะแนะนำเป็น Python 3 นะครับไลน์อัพนี้ถ้าใครที่เพราะมันอยู่ในเรทปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในเรท 12.3 เมื่อก่อนเนี่ยตอนก่อนนั้นเนี่ย
ก่อนประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยมันจะเป็น 12.7 อยู่นะครับก็ตอนนี้ถูกปรับลงมา 12.3 มันก็เล่นง่ายขึ้นเนาะแต่ถ้าเราโดนอัพเทียร์ไปเจอ 13.3 เนี่ยเราก็จะเจอ Fox 3 ที่มากับเครื่อง Su 30 อย่างเช่นเวเนซุเอลาแล้วก็ประเทศจีนนะครับเราถ้าอัปเกรดนะแต่ถ้าไม่อัปเกรดเนี่ยผมว่าคันนี้ถือว่าเล่นไม่ยากเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะไลน์อัพที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยแต่หลักๆก็ที่ชอบใช้ก็จะเป็นนีนาปาล์มหน่อยอันนี้เป็นพิเศษของเพื่อนผมนะครับมันมี500 ปอนด์บ้างนะปาล์มบ้างแล้วก็เจแดมแต่ถ้าเราเน้น Air to Air อย่างเดียวก็เป็นไลน์อัพนี้ Python 3 6 เม็ดนะครับแต่ถ้าคุณเน้นที่ระเบิดด้วยก็พกนาปาล์มไปด้วยนะประมาณนี้แต่น้ำหนักก็จะเยอะตามไปด้วยนั่นเองนะครับหลักๆเนี่ย Air to Air ก็จะเป็นอันนี้เพราะว่าถ้าเราอยู่ในเรท 12.3 เนี่ยจะมีคู่แข่งคือ F18 ซึ่งเขาอาจจะเลี้ยวได้ดีกว่าเรานิดนึงนะครับแล้วก็ติดอาวุธได้เยอะกว่าแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแต่ถ้าไม่ได้ถึงขั้นตัว เนี่ยถ้าเป็นตัวทองเนี่ยก็จะมีอาวุธเยอะกว่าแต่ว่าเราต้องระวังในเรทเดียวกันคือนี้นะครับจะเป็น 18A นะก็จะพกได้เยอะกว่านิดนึงนะครับก็จะพกได้8ลูกนะถ้าครบพรีเซตนะครับก็เรทเนี้ยจะอยู่ในคาบเกี่ยวอยู่เราจะเจออยู่ประมาณเรท12เรท 12.0 12.3 แล้วก็ 12.7 เนี่ยเราจะเจอบ่อยนะแต่ถ้าอัปเดตไปเจอ Fox 3 ในตัวเริ่มต้นคือวิกเกนก็ระวังตัวไว้ให้ดีนะก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าสนามรบในช่วงแรกนะแล้วก็รอจังหวะที่2ก็ได้นะครับเราไม่ต้องรีบเข้าไปแล้วก็ระวังให้ดีถ้าเราเจอธงอิหร่านก็หลบให้ทันนะครับเพราะมันคือ F24 ที่มีฟากัวนั่นเองนะครับสำหรับตัว F16A Net Mod นะครับคือหลักๆสเปคน่าจะเหมือนกันเรทเดียวกันนะสเปคเหมือนกันเลยนะครับนี่เหมือนกันแต่เขามี M9P ใช่ในสายมี M9P แต่ว่าในเครื่องทองเนี่ยจะไม่มี M9P นั่นเองนะครับแต่อาวุธอื่นๆเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมเพลย์ของเพื่อนผมนั้นของเพื่อนนะครับ